ความฝันเกี่ยวกับสุนัขในแบบต่างๆถ้าฝันว่าซื้อลูกสุนัขแปลว่าตัวท่านจะมีความสุขสนุกสนานฝันเห็นสุนัขหลายตัวหรือลูกสุนัขจะได้รับเชิญไปงานเลี้ยงอาจจะเป็นงานกินเลี้ยงงานแต่งงานฝันว่าเป็นเจ้าของลูกสุนัขหลายๆตัวแปลว่าจะมีคนมาชวนท่านไปทำบุญอาจจะได้รับซองทอดกฐินผ้าป่าหากในความฝันท่านกำลังฆ่าสุนัขบ้าหรือสุนัขที่ดุร้ายท่านจะมีอนาคตที่สดใสงดงามสามารถเอาชนะศัตรูได้ถ้าฝันเห็นสุนัขบ้าเฉยๆแต่ท่านไม่ได้ฆ่าแปลว่าจะมีคนแสดงตัวเป็นศัตรูกับคุณแบบเปิดเผยการฝันเห็นสุนัขนั้นหมายถึงตัวท่านกำลังมีศัตรูแบบเปิดเผยถ้าฝันว่าตัวท่านนั้นเป็นเจ้าของสุนัขที่เป็นบ้าไล่กัดคนอื่นท่านจะได้รับการพิสูจน์จากข้อกล่าวหาหรือมีเกณฑ์ชนะคดีความหากฝันเห็นสุนัขหลายตัวจะมีความสุขหรือลูกสุนัขหลายตัวท่านก็มีเกณฑ์จะได้ไปงานเลี้ยงจะมีความสุขสนุกสนานมากหากฝันเห็นสุนัขเห่าหรือไล่กัดให้ระวังมีปากเสียงมีคนจ้องเล่นงานฝันเห็นสุนัขสีดำระวังถูกเพื่อนหักหลังฝันเห็นสุนัขสีขาวจะมีโชคดีมาเยือนฝันเห็นสุนัขช่วยเหลือคนตาบอดมีดวงจะได้ไปเที่ยวทางไกลหรืออาจจะมีคนชวนท่านไปทำงานด้วยฝันเห็นสุนัขตำรวจจะมีปากเสียงกับหุ้นส่วนทางธุรกิจฝันเห็นสุนัขตัวใหญ่คุณมีดวงจะได้เพื่อนใหม่ที่เป็นคนซื่อสัตย์ฝันว่าถูกสุนัขกัดให้ระวังขโมยฝันเห็นสุนัขพันธุ์ฝรั่งหรือสุมาสุนัขพันธุ์เล็กสวยน่ารักเช่นสุนัขพุดเดิ้ลจะมีความร่ำรวยฝันว่าถูกสุนัขกัดคุณกำลังถูกใครบางคนหักหลังนินทาว่าร้ายฝันว่าถูกสุนัขไล่กัดจะเสียชื่อเสียงเพราะบางคนฝันว่าถูกสุนัขกัดหรือถูกสุนัขวิ่งไล่กัดให้ตีไปทางถูกทรยศหักหลังระวังขโมยระวังคนที่เชื่อใจหักหลังฝันว่าสุนัขกำลังกัดเสื้อผ้าของท่านจนขาดนุ่งลิ่งท่านถูกญาติพี่น้องซุบซิบนินทาฝันเห็นสุนัขของคนอื่นให้ระวังจะเดือดร้อนเพราะเรื่องของบุคคลอื่นหากในความฝันท่านเห็นสุนัขสองตัวกำลังกัดกันต้องระวังคนอิจฉาระวังโจรขโมยเลขเด่น3 4 3 4เลขรอง7ค่ะ3 4 7ค่ะ